สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูแม่น้ำปิงครับน้ำไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ขนาดหน้าฝนนะฮะเขื่อนเขาไม่ปล่อยน้ำหรือไงไม่รู้อะพอดีพาพนักงานมาเก็บน้ำตัวอย่างนะครับเพื่อนๆดูครับแม่น้ำปิงครับที่ไหลผ่านตัวเมืองกำแพงเพชรเราเนี่ยนี่ครับประมาณบ่ายโมงน้ำไม่ค่อยมีครับเพื่อนๆหรือยังไม่ถึงช่วงน้ำหลากก็ไม่รู้นะครับเพื่อน